เดี๋ยวสอนไอนะคะสอนไอนี่คนไข้ต้องหายใจเข้าลึกสุดเต็มที่ก่อนลึกสุดแล้วกั้นหายใจนับ1 2 3แล้วไอออกมาพร้อมหายใจออกนะคะอ้าปากกว้างๆเลยนะคะพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะอันไว้ค่ะอันไว้1 2แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นการสอน cuffing ก็จะใช้แตกต่างจาก cuffing ตรงที่ในกรณีที่คนไข้มีอนูริซึมหรือเจ็บแผลเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่มีกระบวนการกั้นเบรกเราก็จะเป็นหายใจเข้าแล้วก็เหมือนถอนหายใจหรือการกระแอมออกมานะคะลองดู